หลายคนคงเคยได้ยินกันมาว่าจิตสุดท้ายก่อนที่เราจะจากไปนั้นมักจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากำลังนึกหรือกำลังทำอยู่ขณะนั้นโดยเฉพาะถ้าเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญทั้งกับตัวเราเองหรือคนที่เรารักแล้วยิ่งเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งจิตสุดท้ายของเราในช่วงก่อนจะหมดลมหายใจให้ไม่มีความสงบและอาจจะไม่ได้จากไปไหนเหมือนกับเรื่องญาติห่างๆของผมที่เพิ่งจะจากไปเมื่อไม่นานนี้เองครับพี่ไม้ลูกพี่ลูกน้องของผมเกิดป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวซึ่งพี่ไม้นั้นเป็นลูกของคุณป้าและเป็นลูกชายเพียงคนเดียวหรือจะเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวเพียงคนเดียวของคุณป้าก็ว่าได้เพราะลุงปอนสามีของแกก็จากแกไปตั้งแต่พี่ไม้ยังไม่เกิดคุณป้าเลี้ยงดูและดูแลพี่ไม้มาคนเดียวตลอดจะมีแวะเวียนมาเยี่ยมครอบครัวผมบ้างในวันเทศกาลต่างๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีความสนิทสนมกันมากสักเท่าไหร่จนกระทั่งพี่ไม้ป่วยหนักและต้องนอนโรงพยาบาลคุณป้าจึงได้มารบกวนพ่อและแม่ของผมว่าขอให้ช่วยไปดูพี่ไม้แทนแกระหว่างที่แกไปทำงานได้หรือเปล่าแม่ของผมเองที่เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็สงสารคุณป้าเลยออกตัวว่าจะไปดูแลพี่ไม้แทนในช่วงที่คุณป้าแกไปทำงานนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวขนหัวลุกที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้ครับเป็นเวลาเกือบ1 เดือนเต็มๆที่แม่ของผมไปช่วยดูแลพี่ไม้ที่โรงพยาบาลซึ่งคุณป้าก็เกรงใจแม่ผมมากทุกครั้งที่แม่ผมไปดูแลพี่ไม้ให้แกก็จะให้เงินแม่ผมทุกครั้งถึงมันจะไม่มากมายเท่าไหร่แต่แกก็มีน้ำใจที่จะให้ผมเองเวลาที่แม่ไม่ว่างก็ได้มีโอกาสไปดูแลพี่ไม้บ้างคุณป้าแกก็เอ็นดูซื้อขนมมาฝากและให้เงินเป็นค่าตอบแทนอีกด้วยผมเลยเต็มใจที่จะไปดูแลพี่ไม้ให้เอาตรงๆก็ดีใจแหละครับและรู้สึกดีที่ได้รับค่าตอบแทนด้วยแต่การไปดูแลพี่ไม้จริงๆก็ไม่ได้ลำบากอะไรผมมากนักเพราะพี่ไม้นั้นพักอยู่ห้องคนไข้เดียวด้วยประกันค่าใช้จ่ายจากคุณป้าที่เป็นข้าราชการเลยทำให้ไม่เดือดร้อนเรื่องค่าห้องแต่จะไปเดือดร้อนในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเสียมากกว่าเพราะกว่าที่พี่ไม้จะค่อยๆดีขึ้นก็ต้องทำการรักษากันหลายขั้นตอนและใช้ระยะเวลาพอสมควรเวลาผ่านไปจนเข้าเดือนที่2คุณป้าก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็ได้ไปกู้ยืมธนาคารมาเพื่อจะเอามาเป็นค่ารักษาพยาบาลพี่ไม้แต่ธนาคารไม่อนุมัติเลยมาขอยืมแม่ผมในทีแรกผมได้ยินพ่อกับแม่คุยกันว่าไม่ค่อยอยากจะให้คุณป้าแกยืมเพราะแกทำงานเป็นข้าราชการในตำแหน่งที่ไม่สูงมากและมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะกลัวว่าแกจะไม่มีคืนให้แต่สุดท้ายแม่ผมก็ยอมให้ยืมไปจนได้เพราะคิดว่าถ้าเป็นผมบ้างที่นอนอยู่โรงพยาบาลแม่ผมก็คงต้องทำแบบเดียวกันแม่ผมเลยปรึกษากันกับพ่อและพ่อผมก็ยอมใจอ่อนพอเข้าสู่กลางเดือนที่2พี่ไม้ก็มีอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับพูดคุยได้มากขึ้นกินได้เยอะมากขึ้นผมเองก็ได้ไปเยี่ยมแกอยู่บ่อยๆเพราะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลและก็เริ่มสนิทกับพี่ไม้มากขึ้นด้วยพี่ไม้มีอายุไม่ห่างจากผมเท่าไหร่และด้วยความที่แกนอนโรงพยาบาลอยู่เป็นเดือนๆไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ดูหรืออ่านอะไรเลยผมเองก็จะรับหน้าที่เล่าเรื่องต่างๆให้พี่แกฟังแม่ผมก็รู้สึกจะชอบใจเป็นพิเศษที่เห็นผมมีน้ำใจกับพี่ไม้ด้วยคืนหนึ่งที่ผมจะต้องไปนอนเฝ้าพี่ไม้แทนคุณป้าเพราะแกติดไปงานราชการที่ต่างจังหวัดผมก็งัวเงียตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่และรู้สึกหนาวในห้องตอนนั้นก็มีอากาศเย็นกว่าทุกคืนที่ผมเคยมานอนผมลุกขึ้นมานั่งบนโซฟาที่ใช้นอนเป็นประจำทุกครั้งตอนที่มาเฝ้าพี่ไม้ผมมองไปที่เตียงก็เห็นลางๆว่าพี่ไม้นั้นลุกขึ้นมานั่งขณะที่ผมพยายามจะปรับสายตาให้ดีก่อนจะเพ่งมองไปที่พี่ไม้อีกครั้งในตอนที่ปรับสายตาได้ดีแล้วพี่ไม้จะไปเข้าห้องน้ำเหรอให้ผมพาไปไหมผมถามพี่ไม้ออกไป
โดยไม่ทันได้สังเกตว่าจริงๆแล้วมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหน้าพี่ไม้ผมที่กำลังจะลุกขึ้นจากโซฟาก็เกิดอาการชะงักขึ้นมาและพยายามจะเพ่งมองไปที่พี่ไม้อีกครั้งแต่ขนแขนที่จู่ๆก็ลุกขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ห้ามผมเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งหันไปมองลมเย็นๆปะทะเข้ามาโดนร่างกายผมอีกครั้งซึ่งคงจะเป็นลมจากแอร์ที่อยู่ข้างบนห่างจากที่ที่ผมนอนไปไม่มากถึงแม้ผมจะพยายามคิดอย่างนั้นแต่ในใจจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยผมรู้สึกเหมือนว่าร่างของใครคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาตรงที่ที่ผมนั่งอยู่ผมก้มหน้าลงพยายามจะไม่คิดอะไรและเอนตัวลงนอนพร้อมกับหันหน้าไปทางด้านในของโซฟาสักครู่ผมก็ได้ยินเสียงหายใจหนักๆกำลังหายใจรดต้นคอของผมอยู่ผมถึงกับขนลุกสู้ไปทั้งตัวพยายามท่องนะโมและสวดมนต์ไปตามบทสวดที่เคยได้เรียนรู้มาลมหายใจนั้นหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆปะทะเข้ากับผ้าห่มที่ผมใช้คลุมอยู่ผ้าห่มกระพือตามแรงลมหายใจจนรู้สึกได้ชัดในตอนนั้นผมรู้สึกกลัวจนเกือบจะฉี่ราดและไม่คิดเลยว่าจะเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองไปเสียงพี่ไม้เรียกผมดังขึ้นผมจึงรีบเด้งตัวขึ้นจากโซฟาเอาผ้าห่มออกและมองไปที่พี่ไม้ที่นอนอยู่บนเตียงซึ่งกำลังหันมองมาทางผมเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นนอนร้องผงืมผงำอยู่พี่ไม้ถามผมพลางขยับตัวเปิดสวิตช์ไฟที่หัวเตียงคนไข้ผมเองที่ยังตกใจอยู่ก็มองซ้ายมองขวาปรากฏว่าไม่มีใครหรืออะไรที่เจอเมื่อตะกี้เลยเปล่าพี่ขอโทษทีสงสัยจะละเมอน่ะพี่นอนเถอะนะผมลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินไปหาพี่ไม้ที่เตียงก่อนที่พี่ไม้จะขอให้ผมเอาน้ำมาให้ดื่มเพราะเขารู้สึกหิวน้ำมากพี่รู้สึกเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้พี่ไม้พูดกับผมก่อนจะเอนตัวนอนลงบนหมอนพักผ่อนเถอะพี่ไม้คุณป้าแกบอกผมว่าพรุ่งนี้จะมาหาพี่แต่เช้าเลยนะพี่ไม้ยิ้มให้ผมก่อนจะค่อยๆหลับตาไปผมยืนมองพี่ไม้อยู่สักครู่ก่อนจะเดินไปเข้าห้องน้ำตอนที่ผมออกมาจากห้องน้ำก็หยิบมือถือขึ้นมาดูนาฬิกาซึ่งบอกเวลาตี 2 กว่าแล้วแต่ความง่วงของผมหายไปจนสนิทผมเลยนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่โซฟาไม่นานพี่ไม้ก็พูดขึ้นมาไปพี่คิดถึงแม่จังผมลุกขึ้นไปหาพี่ไม้อีกครั้งเห็นแกตาแดงๆไม่คิดว่าแกจะเป็นเอามากขนาดนี้เลยพยายามพูดปลอบแกไปจนแน่ใจว่าพี่ไม้หลับสนิทแล้วผมเลยปิดไฟหัวเตียงและเดินออกไปข้างนอกห้องเพื่อให้ความรู้สึกและอารมณ์ผ่อนคลายลงในช่วงเวลาตี 3 กว่าบริเวณชั้นที่ผมอยู่ค่อนข้างจะเงียบมากผมเดินออกไปตามทางเดินกะว่าจะไปนั่งที่ม้านั่งซึ่งมีเอาไว้สำหรับญาติคนไข้ที่มาเยี่ยมผมนั่งลงที่ม้านั่งและมองไปรอบๆก็เห็นพยาบาลที่อยู่เวรเดินผ่านไปมาบางคนก็หันมายิ้มให้ผมบางคนก็เดินเข้ามาถามว่าผมออกมานั่งทำอะไรตรงนี้อ๋อพอดีผมนอนไม่ค่อยหลับนะครับผมตอบออกไปแบบนั้นพี่พยาบาลก็มองหน้าผมด้วยท่าทางแปลกใจนิดหน่อยเอาโกโก้หน่อยไหมเดี๋ยวพี่จะไปชงมาให้ผมยิ้มและสายหน้าแทนคำตอบไม่คิดว่าจะเจอพยาบาลที่ใจดีแบบนี้หลังจากนั้นพี่พยาบาลก็เดินหายเข้าไปในห้องของตัวเองก่อนที่ผมจะเห็นคุณป้าเดินขึ้นบันไดมาด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกตกใจไปไม้ล่ะลูกไม้เป็นอะไรหรือเปล่าผมรีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาคุณป้าที่กำลังรีบเดินตรงมาหาผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเมื่อกี้ก่อนผมออกมาแกยังนอนหลับอยู่เลย
คุณป้าถอนหายใจอย่างโล่งอกป้าก็ตกใจไปพาป้าไปหาพี่ไม้หน่อยผมมองคุณป้าด้วยความแปลกใจนิดหน่อยป้าเข้าไปก่อนดีไหมครับเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปไม่ได้เราสิต้องพาป้าไปจู่ๆคุณป้าก็เสียงดังใส่ผมจนผมตกใจสะดุ้งตัวโยนในตอนนั้นผมรู้สึกกลัวคุณป้าขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกอีกอย่างคงเพราะผมไม่เคยโดนป้าแกดุมาก่อนก็เลยยังไม่ชินครับเดี๋ยวผมพาไปครับผมเดินนำหน้าคุณป้าไปที่ห้องของพี่ไม้ด้วยความรู้สึกอึดอัดและไม่เข้าใจว่าทำไมป้าแกต้องเสียงดังกับผมอย่างนั้นผมเปิดประตูห้องออกและหลีกทางเพื่อให้คุณป้าเข้าไปในห้องก่อนแต่ป้าแกก็ไม่ยอมเดินเข้าไปบอกให้ป้าเข้าไปสิผมมองคุณป้าอย่างงงๆแต่ก็ทำตามอย่างว่าง่ายโดยที่ไม่ทันได้คิดอะไรมากเข้ามาสิครับป้าพี่ไม้แกกำลังหลับอยู่ผมพูดและเดินนำคุณป้าตรงไปที่เตียงทันทีคุณป้าเดินมาหยุดอยู่ที่ข้างเตียงซึ่งพี่ไม้กำลังหลับอยู่ไปนอนเถอะลูกขอบใจมากนะที่ช่วยดูแลพี่ไม้แทนป้าผมพยักหน้ารับก่อนจะลงนอนที่โซฟาผมจำได้ว่าเห็นคุณป้านั่งเฝ้าพี่ไม้อยู่หลังจากนั้นผมก็เผลอหลับไปลูกตื่นได้แล้วนะผมลืมตาตื่นเพราะเสียงเรียกของแม่ผมค่อยๆลุกขึ้นก็เห็นว่ามีญาติหลายคนอยู่ในห้องเหมือนกันผมมองไปที่เตียงแต่ไม่เห็นพี่ไม้อยู่แล้วพี่ไม้ไปไหนล่ะครับแม่ผมถามแม่ออกไปแบบนั้นแต่ก็เห็นว่าแม่มีสีหน้าท่าทางที่ไม่ค่อยดีนักลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะผมลุกขึ้นจากโซฟาด้วยความรู้สึกหวั่นใจแปลกๆระหว่างที่ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ก็นึกถึงเรื่องเมื่อคืนไปด้วยผมเดินออกมาจากห้องน้ำก็เห็นแค่พ่อกับแม่ที่กำลังช่วยกันเก็บของของผมอยู่ส่วนที่เตียงตอนนี้ก็ยังคงว่างเปล่าเหมือนเดิมไปหิวหรือยังลูกเดี๋ยวลงไปกินข้าวกับพ่อข้างล่างนะเมื่อแม่พูดเสร็จก็ยื่นกระเป๋าให้พ่อผมยืนมองพ่อที่กำลังรับกระเป๋าและเดินตรงมาที่ผมซึ่งกำลังยืนงงๆอยู่พวกเราสองคนลงมาที่ศูนย์อาหารที่อยู่ด้านล่างของโรงพยาบาลโดยที่ผมยังรู้สึกงงๆและไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ในตอนนี้มากนักพี่ไม้กับป้าสาวเขาเสียแล้วนะผมที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ก็วางช้อนลงด้วยความตกใจยังไม่ทันที่ผมจะได้ถามอะไรพ่อก็บอกกับผมเพิ่มเติมว่าป้าสาวแกประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตระหว่างที่เดินทางกลับมาหาพี่ไม้ส่วนพี่ไม้ก็เสียไปเมื่อตอนเช้ามืดพอผมได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจยิ่งกว่าเดิมและนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆค่อยๆประติดประต่อให้เข้าใจทีละเล็กละน้อยพ่อเมื่อคืนผมเจอคุณป้าด้วยนะครับผมบอกกับพ่อด้วยเสียงสั่นๆใจหนึ่งก็เสียใจมากที่พี่ไม้และคุณป้าได้จากไปทั้งที่ยังไม่ได้ร่ำลาอะไรกันเลยอีกทั้งก็รู้สึกกลัวเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อมองหน้าผมด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้แปลกใจอะไรมากนักก่อนจะเอามือมาแตะที่ไหล่ผมเหมือนกับเป็นการปลอบใจคงเป็นจิตสุดท้ายของป้าเขานั่นแหละแกห่วงพี่ไม้มากแกก็เลยมาดูผมหันไปมองหน้าพ่อทันทีที่ได้ยินพ่อพูดจบผมรู้ตัวเองว่ากำลังจะร้องไห้และผมก็ร้องไห้ออกมาจริงๆผมรู้สึกผูกพันกับคุณป้าและพี่ไม้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ตลอดเวลาที่ได้รู้จักกันดูแลกันจริงๆทั้งสองคนก็ดีกับผมมากครับมันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆกับการจากไปในครั้งนี้เรื่องราวทั้งหมดก็ผ่านมาจนเกือบจะครบ1 ปีแล้ว
ผมถึงได้มีโอกาสเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟังอีกครั้งเมื่อตอนที่ไปทำบุญให้กับคนทั้งสองผมก็ยังยืนยันในคำเดิมว่าจิตสุดท้ายของป้านั้นรักและห่วงพี่ไม้มากถึงได้มาหาและพี่ไม้เองก็คงจะถึงคราวที่จะต้องไปผมถึงได้เห็นเงาที่ว่านั้นยืนอยู่ตรงหน้าพี่ไม้จิตของพี่ไม้เองก็คงจะคิดถึงคุณป้ามากๆและสุดท้ายคุณป้าก็มารับพี่ไม้ไปพร้อมๆกันนั่นนับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นและได้สัมผัสถึงช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับความตายของคนอื่นและถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะเจอเรื่องราวแบบนี้อีกเลยครับ